ำไรทำไรอิ่มแล้วก็นอนทำไมไม่เหมือนวันแรกนี่วิ่งนู่นวิ่งนี่นะไอ้ไอ้ปลาทูบอกปลาทูผมชื่อปลาทูครับจะเอามาดิปลาทูปลาทูปลาทูผมชื่อปลาทูผมชื่อปลาทูค่อยๆกินเดี๋ยวค่อยๆกินดิปลาทูปลาทูไอ้ปลาทูอยู่เหรอ